เรามาดูต่อนะครับน้องเฉลยการบ้านข้อ7นะครับข้อนี้นะครับคำตอบคือ 4x กำลัง2ลบ 11x ลบ3นะครับใครไม่เข้าใจถามครับข้อนี้คิดแล้วไม่ถูกถามได้ต่อไปนะครับน้องๆครับข้อที่8คำตอบข้อนี้นะครับมันจะเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะน้องหลายคนอาจจะเคยเจอแล้วก็คือลักษณะของผลต่างกำลัง2มันจะกลายเป็น 4x กำลัง2ลบ1ทำความเข้าใจครับต่อไปข้อ9ครับคำตอบข้อนี้นะครับจะคือ 2x กำลัง2ลบ 3x นะครับลบ9ใครไม่เข้าใจถามครับต่อไปข้อที่10นะครับคำตอบข้อนี้คือ 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ3 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ3นะครับทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจถามครับข้อนี้ครูก็จะเลือกออกจากนี่แหละครับจากที่ครูสอนนี่นะครับน้องๆครับต่อไปนะครับข้อที่11คำตอบก็คือ a กำลัง2ลบ 9b กำลัง2ครับต่อไปข้อ12นะครับแต่กี้เพื่อนมาถามข้อนี้เดี๋ยวครูอธิบายจริงนะครับคือถ้าเกิดมันไม่คล้ายกันแล้วนะครับน้องๆครับน้องๆก็ปล่อยเหมือนเดิมเลยมันจะตอบอยู่ในรูป4พจน์ที่ไม่คล้ายกัน4พจน์ที่ไม่คล้ายกันน้องๆครับ a คูณ 2c ได้ 2ac ทำความเข้าใจนะครับ a คูณลบ 3d ได้ลบ 3ad ลบ 3ad นะครับใครไม่เข้าใจถามลบ b คูณ 2c ได้ลบ 2bc ต่อไปนะครับลบ b คูณลบ 3d ลบคูณลบเป็นบวก 3bd 4พจน์นะครับต่อไปข้อ13นะครับ12ผ่านต่อไป13นะครับ 6x กำลัง2นะครับแล้วก็ 2x คูณลบ 4y ลบ 2y ได้ลบ 4xy นะครับลบ 4xy บวก 2xy ได้ 8xy เก่งมากครับบวก 8xy ลบ 8y กำลัง2ใครไม่เข้าใจถามครับข้อ13ต่อไปนะครับข้อที่14นะครับ 5x คูณ 7x ได้ 35x กำลัง2 5x คูณลบ 2y ได้ลบ 10xy ลบ 10xy แล้วก็บวก 21xy ลบ 10บวก 21ได้11นะครับมันจะกลายเป็น 11xy ครับแล้วลบ 6y กำลัง2ใครไม่เข้าใจยกมือถามครับข้อ14ถามได้ต่อไปข้อที่15นะครับ a บวก b คูณ a บวก b เก่งมากครับมันจะกลายเป็น a กำลัง2บวก 2ab ครับบวก b กำลัง2คือ ab บวก ab เนี่ยมันได้ 2ab ใช่อันนี้ก็เป็นสูตรที่เราเนี่ยอาจจะจำก็ได้นะครับ a บวก b ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก 2ab บวก b กำลัง2นะครับน้องๆครับต่อไปข้อที่16นะครับ a ลบ b ทั้งหมดกำลัง2ได้ a กำลัง2ลบ 2ab บวก b กำลัง2ครับนี่คือข้อ16ต่อไปข้อ17ครับ a ลบ b คูณ a บวก b ได้ a กำลัง2ลบ b กำลัง2ครับทำความเข้าใจข้อ17ต่อไปนะครับข้อที่18เก่งมากเดี๋ยวครูขอลบทางซ้ายก่อนนะครับจดทันนะ7ผ่าน5x บวก y คูณด้วย 5x บวก y ครับ 5x บวก y ทั้งหมดกำลัง2
นะครับคือ 5x บวก y คูณ 5x บวก y ทำความเข้าใจนะครับตรงนี้เนี่ยคำตอบก็จะเป็น 25x กำลัง 2 5xy บวก 5xy ได้ 10xy แล้วบวกด้วย y กำลัง 2ครับเรียบร้อย18ผ่านต่อไป19นะครับต่อเท่าไหร่ครับ19 x กำลัง 2ลบ 8xy บวกอะไรครับ 16y กำลัง 2ครับเรียบร้อยนี่คือข้อ 192ข้อนี้มีน้องคนไหนสงสัยยกมือนะครับถามได้ต่อไปนะครับน้องๆครับเปิดหน้าที่20นะครับจะเป็นข้อ20จนถึงข้อ25แล้วก็เป็นสรุปสูตร3สูตรนะครับถามได้นะโอเคข้อ20นะครับในหน้าที่20ข้อที่20นะครับน้องๆครับข้อนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น 100x กำลัง 2แล้วก็ลบ 60xy บวก 9y กำลัง 2ใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับในข้อ20เอาวงเล็บที่เหมือนกันเนี่ย2เล็บมาคูณกันนะครับต่อไปนะครับข้อที่21นะครับคำตอบข้อนี้คือ a กำลัง 2 x กำลัง 2ลบ 2 a x y บวกอะไรครับ y กำลัง 2ทำความเข้าใจต่อไปข้อ22นะครับ21ผ่านต่อไป22เยี่ยมมากตอนนี้ฟอร์มแรงมากสุดยอดนะขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจพัฒนาตัวเองพอจะแชร์ให้เพื่อนได้ไหมครับว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากตั้งใจเนี่ยฮะพอจะแบ่งปันให้เพื่อนได้เปล่าเพราะอะไรครับถึงดีขึ้นเลิกเล่นเกมหรือว่าไงครับไม่เลยคือเทอมแรกมันจับทางไม่ได้หรอใช่ไหมครับอ๋อโอเคน้องๆครับข้อ22นะครับเรามาดูข้อ22น้องไม่ต้องแจกแจงเข้าไปนะครับแจกแจงเข้าไปเดี๋ยวครูอธิบายข้อนี้นะครับ 2x เนี่ยไปคูณ 2x มันจะได้ออกมาเป็น 4x กำลัง 2ครับทำความเข้าใจ 2x ไปคูณเศษเหลือ 2y 2กับ2ตัดกันก็จะเหลือ 1xy ครับเศษ1ส่วน 2y คูณ 2x ครับมันจะออกมาเป็น 1xy ทำความเข้าใจนะครับแล้ว1ส่วน 2y ไปคูณ1ส่วน 2y ออกมาเป็น1ส่วน 4y กำลัง 2ครับทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจถามนะครับถามได้ทีนี้นะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ 4x กำลัง 2บวก 2xy 1xy บวก 1xy ได้ 2xy บวกเศษ1ส่วน 4y กำลัง 2ครับ22ใครไม่เข้าใจถามครับต่อไป23ครับ x กำลัง 2ลบ y กำลัง 2คูณ x กำลัง 2บวก y กำลัง 2 23นะครับเตรียมตัว23 x กำลัง 2ลบ y กำลัง 2ครับคูณด้วย x กำลัง 2บวก y กำลัง 2ทำความเข้าใจปึ๊บตัวนี้นะครับมันจะออกมาเป็น x กำลัง 4ลบ y กำลัง 4นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้องๆครับมันจะเป็นลบ x กำลัง 2 y กำลัง 2แล้วบวก x กำลัง 2 y กำลัง 2มันเลยหมดไปใครอยากถามข้อนี้เชิญ24นะครับเดี๋ยวข้อนี้อธิบายละเอียดเลยนะครับ24 x บวก 1คูณ x กำลัง 2ลบ 4ครับทำความเข้าใจ x บวก 1คูณ x กำลัง 2ลบ 4ครับตรงนี้นะครับ x คูณ x กำลัง 2ได้ x กำลัง 3 x คูณลบ 4ได้ลบ 4x ครับทำความเข้าใจเนาะเรียบร้อย1คูณ x กำลัง 2ได้ 1x กำลัง 2ครับ1คูณลบ 4ได้ลบ 4ครับทำความเข้าใจนี่เรียบร้อยนี่คือข้อ24ทำได้นะต่อไปนะครับข้อที่25อีกข้อหนึ่งนะครับ25 x คูณ x กำลัง 3ได้ x กำลัง 4ครับ x
คูณลบ x ได้ลบ x กำลัง2ลบ1คูณ x กำลัง3ได้ลบ x กำลัง3ครับลบ1คูณลบ x ได้บวก x ครับทำความเข้าใจทำความเข้าใจเรียนก็ได้เก่งมากสุดตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ x กำลัง2แล้วก็บวก x ครับเรียบร้อยข้อ25ต่อไปสูตรครับแล้วเดี๋ยวตั้งคูณต่อนะครับตั้งคูณอีกนิดนึงนะครับตั้งคูณต่อน้องๆครับสูตรแรกนะครับ a บวก b คูณ a บวก b ได้ a กำลัง2บวก 2ab บวก b กำลัง2ครับทำความเข้าใจต่อไปนะครับสูตรที่2นะครับ a กำลัง2ลบ 2ab บวก b กำลัง2ทำความเข้าใจครับและสุดท้ายครับ a กำลัง2ลบ b กำลัง2ได้ a ลบ b คูณ a บวก b โอเคเยี่ยมมากตั้งคูณอีกนิดนึงนะครับเปิดหน้า21เลยการตั้งคูณพวกน้ำครับเปิดหน้า21เลยนะครับโอเคตั้งคูณพวกน้ำความคิดลบยอดเนี่ยก็มาจากการตั้งคูณตัวเลขธรรมดานี่แหละน้องคล้ายๆนะครับคล้ายๆดีมากข้อ26เตรียมตัว x กำลัง2บวก x บวก1คูณด้วย x บวก1ครับทำความเข้าใจนี่แบบนี้เขาเรียกว่า3พจน์คูณด้วย2พจน์3พจน์คูณด้วย2พจน์ครับน้องๆครับน้องๆก็เอาตัวแรกเนี่ยคล้ายๆหลักหน่วยเนี่ยนะครับไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวตั้งเอาเลข1เนี่ยครับไปคูณแต่ละพจน์ของตัวตั้ง1คูณ1ได้1ครับ1คูณ x ได้ 1x ครับทำความเข้าใจ1คูณ x กำลัง2ได้ 1x กำลัง2ครับทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจถามนะครับ x คูณ1ได้ 1x x คูณ x ได้ x กำลัง2ทำความเข้าใจ x คูณ x กำลัง2ได้ x กำลัง3 x คูณ x กำลัง2ได้ x กำลัง3เอามาบวกกันปึ๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก 2x บวก1ใครไม่เข้าใจถามเลยนะครับนี่เรียบร้อย x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก 2x บวก1ครับใครไม่เข้าใจถามครับถามได้มันจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้เรามาดูต่อข้อ27ครับเผื่อบางคนยังไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะครับโอเคเยี่ยมมากสุดยอดทำมาแล้วทำเองหรือว่าไงเนี่ยมีใครติวให้โอเคเยี่ยมมากนี่อุตส่าห์ไปเรียนล่วงหน้าน่ารักมาก x กำลัง2ลบ x บวก1นะครับหาความรู้นอกห้องเรียนเพิ่มเติมนะครับเยี่ยมมากทำมาแล้วนะครับคนอื่นก็ทำล่วงหน้าได้นะครับน้องๆครับไอตัวนี้เนี่ย1ไปคูณ1เนี่ยมันได้1ไปคูณลบ x มันได้ลบ 1x ทำความเข้าใจ1ไปคูณ x กำลัง2ได้ 1x กำลัง2ทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจถามนะครับ x คูณ1ได้ 1x x คูณลบ x ได้ลบ x กำลัง2 x คูณ x กำลัง2ได้ x กำลัง3น้องๆครับเอามาบวกกันใครไม่เข้าใจถามนะครับน้องครับไอตัวนี้มันจะกลายเป็น x กำลัง3ไอนี้หมดเขียน0ก็ได้1บวกกับลบ1หมดลบ1บวก1ก็หมดแล้วก็บวก1เรียบร้อยครับทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจถามนะครับ27ต่อไป28เรามาดู28ต่อ28นะครับอีกนิดหนึ่งนะ28แล้วเดี๋ยวครูจะฝากให้น้องเนี่ยลองไปทำดูนะครับในข้อ28นะครับน้องๆครับ 3x กำลัง2บวก 2x บวก1คูณด้วย x ลบ1นะครับทำความเข้าใจระวังเครื่องหมายด้วย
ลบ1คูณ1ได้ลบ1ลบ1คูณ 2x ได้ลบ 2x ลบ1คูณ 3x กำลัง2ได้ลบ 3x กำลัง2ทำความเข้าใจ x คูณ1ได้ x นะครับ x คูณ1ได้ x ใครไม่เข้าใจถามนะครับคือน้องพอน้องคูณเสร็จเนี่ยน้องตั้งพจน์ที่คล้ายกันเนี่ยอยู่แนวเดียวกันตั้งให้อยู่แนวเดียวกัน x คูณ 2x ได้ 2x กำลัง2 2x กำลัง2 x คูณ 3x กำลัง2ได้ 3x กำลัง3เอามาบวกกันนะครับลบ1ลบ x แล้วก็ลบ x กำลัง2ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 3x กำลัง3ทำความเข้าใจขีดเส้นใต้2เส้นใครไม่เข้าใจถามเนาะเดี๋ยวพี่ฝากการบ้านนะน้อง29 30 31ถึงข้อ35นะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมาเฉลยให้อย่าลืมทำการบ้านมานะขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ